ติดตั้งจานดาวเทียมใหม่ย้ายบ้านย้ายจานเปลี่ยนตำแหน่งจูนสัญญาณทีวีไม่มีสัญญาณกล่องดาวเทียมช่องหายทำอย่างไรยากง่ายแค่ไหนวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิควิธีการปรับจูนสัญญาณและวิธีการติดตั้งด้วยตัวเองทำอย่างไรไปดูกันเลยครับผมสวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์โมดิฟายนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับแชร์ประสบการณ์ในการติดตั้งจานดาวเทียมนะครับผมจานดาวเทียมเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนะครับผมความจริงแล้วลองดูคลิปนี้ก่อนนะครับก่อนตัดสินใจว่ามันยากหรือมันง่ายนะครับบางครั้งนะครับผมเป็นสิ่งที่เราไม่รู้เราก็คิดว่ายากนั่นเองโอเคนะครับซึ่งหลายๆคนนะครับหลายๆท่านที่ว่ามีปัญหาที่ว่าอาจจะย้ายบ้านย้ายจานนะครับอยากเปลี่ยนตำแหน่งจานนะครับผมจานดาวเทียมนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับผมมีหลักการนะครับหลักการในการติดตั้งการจูนสัญญาณนะครับผมติดตั้งเหมือนกันเลยนะครับผมไม่ว่าจานใหญ่จานตาข่ายจาน PSI นะครับที่ว่าตอนนี้ก็แพร่หลายเยอะเลยนะครับผมอย่างจานนี้นะครับผมนี่อันนี้เป็นจานของกล่องจาน DTV นะครับเป็นสีเขียวนะครับผมถ้าเป็น PSI ก็จะเป็นสีดำนะครับของ True ของอะไรก็สีส้มสีแดงก็ว่ากันไปนะครับผมแต่จานลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้เป็นจานที่ผมใช้มานะครับผมประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับผมแต่ทีนี้ตรงนี้นะครับได้ย้ายบ้านมาแล้วไม่มีโอกาสได้ติดตั้งเลยนะเพราะว่ายังไม่มีเวลาที่จะติดตั้งนั่นเองนะแล้วไม่มีเวลาดูทีวีก็เลยไม่ได้ติดตั้งนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำสอนวิธีการติดตั้งนั่นเองนะครับตรงนี้เป็นจานเขียวนะครับผมแต่ว่าบอกก่อนเลยนะครับว่าตรงนี้นะครับเราสามารถใช้นะครับหัวของ PSI ได้เลยนะครับผมนี่ใช้หัวของ PSI แล้วก็กล่องดาวเทียมเนี่ยกล่องรับสัญญาณเนี่ยใช้ของ PSI ได้เลยนะครับผมไม่มีผลเลยนะครับจานตรงเนี้ยขนาดมันใกล้เคียงกันเลยกับ PSI นะครับจานเล็กสีดำเนี่ยของ PSI จะเป็นสีดำนะครับอันนี้เป็นจาน DTV นะครับผมจะใช้จานของ DTV สีเขียวเนี่ยโดยใช้กล่องรับสัญญาณดาวเทียมของ PSI นะครับใช้ได้นะครับผมมันต่างกันที่ว่าแบรนด์นะครับผมเอกลักษณ์ของแต่ละค่ายแต่ละบริษัทนะครับว่าอันนี้ใช้สีดำอันนี้ใช้สีเขียวสีแดงสีอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่าลักษณะของตรงนี้ใช้ได้คอมมอนกันได้นะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นที่ล็อกหัวมันนั่นเองนะครับเห็นไหมเรามาดูลักษณะเบื้องต้นก่อนนะครับผมอธิบายเบื้องต้นก่อนหลักการมันก็คือว่านะครับนี่จานดาวเทียมนะครับผมเราต้องหาตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับหาตำแหน่งในการติดตั้งจานดาวเทียมที่ในบ้านเรานะครับเราจะหันหน้าจานเนี่ยเบื้องต้นเลยนะครับหันไปทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับผมหลายๆคนอาจจะคิดว่าทิศตะวันตกเฉียงใต้อยู่ทางไหนนะครับก็เอาง่ายๆก็คือทิศตะวันตกด้านไหนทิศตะวันตกนั่นเองนะครับแต่ว่าเฉียงไปทางใต้นี่ก็ปรับไปเล็กน้อยนะครับหันไปทางทิศตะวันตกไว้ก่อนทีนี้เรามาปรับจูนทีหลังนะครับผมว่าสัญญาณมันอยู่ทางไหนนั่นเองนะครับเราไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์เครื่องมือหรือว่าเครื่องรับสัญญาณเช็คสัญญาณไม่จำเป็นนะครับผมเดี๋ยวมาดูเลยนะครับแค่มีอุปกรณ์นะครับที่อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมโอเคตรงนี้ผมอธิบายลักษณะของจานไม่ว่าจะเป็นจาน PSI หรือว่าจานแดงจานส้มจานอะไรก็ช่างนะครับผมมันจะมีที่ปรับนะครับนี่หน้าจานเนี่ยเราสามารถปรับนี่งุ้มแล้วก็เงยนี่นะครับงุ้มเงยแล้วบิดซ้ายบิดขวานะครับแค่นี้เองนะครับหลักการเท่านี้เองจริงๆนี่ปรับซ้ายขวาแล้วก็งุ้มเงยเนี่ยครับคือเป็นการปรับหาสัญญาณนั่นเองนี่มันก็จะมีน็อตล็อกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมปรับมุมองศามันขึ้นลงนะครับซ้ายขวาก็มีตัวนี้ล็อกนะครับแต่ละจานแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์มันก็จะออกแบบมาต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมแต่ที่แน่ๆหลักการก็คือว่าขึ้นลงซ้ายขวานะครับขึ้นลงซ้ายขวาเท่านั้นเองเดี๋ยวไปดูเลยครับมาดูวิธีการติดตั้งโอเคเดี๋ยวผมจะใช้จาน DTV สีเขียวนะครับนี่นะสีเขียวนะครับผมเป็นจานเก่านะครับหน้าจานมันจานเก่าแต่ผมใช้นี่หัวของ PSI นะครับผมแล้วก็กล่องของ PSI นะครับผมเป็นจานที่เขาเรียกว่าจานโอเคนะครับผมโอเคนะนี่หัวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วตรงนี้นะครับอันนี้หัวเก่าของมันนะครับหัวเก่าตรงนี้ผมนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตรงนี้อยู่ตรงนี้มา2 ปีแล้วนะครับเห็นไหมอันนี้มันพังแล้วนะครับเนี่ยพลาสติกครอบตรงเนี้ย
นี่นะครับเดี๋ยวจะใช้หัวเก่าก่อนนะครับว่าติดตั้งไปแล้วมันมีสัญญาณถ้าไม่มีสัญญาณหรือว่ามันเสียไปก็นี่ใช้ตัวใหม่เลยนะครับนี่เห็นไหมตัวใหม่ตรงนี้ก็เป็นฝาครอบไม่น่าจะมีผลต่อการใช้งานนะครับผมตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมฝาครอบมันหายเท่านั้นเองนะครับนี่ตัวเก่าโอเคไปดูกันเลยครับผมมาเลยครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับผมติดตั้งจานดาวเทียมนะครับผมเป็นจาน DTV นะครับหรือว่าจาน PSI จานทึบนะครับผมจานเล็กนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับที่ผมบอกว่าเราต้องหันหน้าจานไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับทิศตะวันตกจะอยู่ด้านนี้นะครับผมเนี่ยก็ตรงนี้ก็พอดีเลยนะครับเนี่ยคานตรงนี้นะครับสามารถติดได้หมดเลยนะเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ก็ติดได้หมดเลยเนี่ยตรงนี้นะครับนี่ยิ่งถ้าฝั่งโน้นนะครับเห็นไหมตรงโน้นติดระเบียงเนี่ยสามารถติดตั้งได้หมดเลยนะครับเพราะว่าทิศตะวันตกอยู่ด้านโน้นเราก็ต้องดูมุมด้วยนะครับสมมุติว่าตรงนี้มันมีต้นไม้บังเป็นตึกที่แบบใกล้ๆนะครับมองดูแล้วคือบังอันนั้นไม่มีสัญญาณนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งฝั่งนี้ถือว่าโชคดีนะครับตรงระเบียงเนี่ยสามารถติดได้เลยนะครับผมแต่ถ้าสำหรับบ้านที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับฝั่งตรงข้ามนั่นน่ะจะมาติดระเบียงไม่ได้แล้วต้องติดทางหลังบ้านสังเกตนะครับผมเห็นจานดาวเทียมจานโน้นนะครับเนี่ยโน้นหลังโน้นนะครับเนี่ยนะเห็นไหมมันจะหันหน้าไปทางโน้นเห็นไหมครับเอาง่ายๆนะครับผมถ้ามีจานดาวเทียมที่ว่าบ้านใกล้เคียงนะครับเราก็หันหน้าไปทางด้านนั้นเลยนะครับผมไม่ต้องคิดมากเลยโอเคนะครับผมทีนี้ผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับเอาเริ่มง่ายๆนะครับผมจะติดตั้งตรงนี้นี่นะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยถามว่าทำไมถึงติดตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ได้นะครับผมนี่ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะเกะกะเวลาเนี่ยเป็นราวตากผ้าอะไรเงี้ยเห็นไหมครับเราก็หาพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดนี่เห็นไหมครับก็มุมนี้นะครับมุมนี้ไม่เกะกะไม่ขวางอะไรเลยเห็นไหมผมก็จะติดมุมนี้นะครับนี่เห็นไหมครับก็โอเคนะครับเลือกมุมแล้วตำแหน่งก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนี่จานของ DTV นะครับสังเกตตรงนี้เห็นไหมถ้าเป็นจาน PSI นะครับจาน PSI มันจะมีด้านข้างตรงนี้นะครับมันต้องติดที่ผนังอย่างเดียวนะครับเนี่ยนะครับเป็น PSI นะมันจะติดด้านนี้นะครับเนี่ยมันจะต้องติดด้านข้างของผนังนะครับผมแต่ถ้าเป็นจานนี้เห็นไหมติดด้านมันทำฐานมา2ด้านนะครับเห็นไหมสามารถวางทาบกับพื้นได้เลยนะครับนี่ด้านนี้ได้ด้านข้างผนังได้นะครับดูนะนี่เห็นไหมวางตรงนี้ได้นะครับผมสามารถติดด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเลยนะครับเนี่ยติดผนังได้แล้วก็วางทาบพื้นราบตรงนี้ก็ได้นี่นะครับเห็นไหมก็ตำแหน่งประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราปรับนะครับปรับงุ้มปรับเงยขึ้นลงซ้ายขวานี่มันมีตัวปรับหมุนจานตรงนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้เราต้องติดตั้งยึดฐานก่อนนั่นเองนะครับมาดูใกล้ๆกันก่อนนะครับผมเริ่มเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับก็อย่างที่บอกนะครับนี่ถ้าเป็นจานอันอื่นก็ติดตามผนังนะPSIมันจะมีนะครับปาผนังไว้นะครับเนี่ยนะแบบนี้แต่จานนี้นะครับทำได้2ด้านก็คือนี่เห็นไหมวางด้านตรงนี้เลยนะครับนี่นะมันจะมีรู4รูผมจะเจาะแค่3รูนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันไม่ได้มากมายนะผมเจาะแค่3รูเท่านั้นเองนะครับมาร์กไปเลยนะครับนี่ผมจะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ตำแหน่งก็ดูเลยนะครับมาร์กรูไว้เฉยๆนะครับผมมาร์กเจาะตรงนี้นะครับใครก็ลองดูนะวิธีการนะครับสามารถเอาเป็นงานเสริมหรือว่างานอดิเรกได้นะครับรับจ็อบพิเศษได้มาดูเลยครับผมก่อนอื่นนะครับดอกสว่านนะครับอันนี้เป็นดอกโรตารี่นะครับดอกสว่านเนี่ยมันดอกสว่านนี่มันจะบอกนะครับขนาดไว้ตรงนี้นะครับอันนี้ผมใช้8มิลนะครับผมดอกสว่านเนี่ย8มิลนะครับผมแล้วก็ใช้พุกนะครับพุกที่เป็นพุกเหล็กอย่างนี้นะครับผมจะรับน้ำหนักได้ดีนะครับพุกเหล็กอย่างเงี้ยพุกตรงนี้นะครับมันจะมีบอกไว้ครับ1/4นะครับผมนี่นะ1/4นิ้วนะครับหรือว่า2หุ่นนั่นเองนะครับมันเรียกไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่าใครจะเรียกนะครับผมเอาพุก2หุ่นหรือว่า1/4นิ้วนั่นเองนะครับนี่นะก็ตรงนี้ใช้ดอกสว่าน8มิลนะครับผมโอเคนะครับมันจะได้พอดีเล็กไปก็ไม่ดีนะครับมันจะไม่พอดีพุกนะครับผมต้องให้พอดีกับตรงนี้เลยโอเคครับนี่ก็สว่านนะครับนี่ดอกสว่านโรตารี่นะครับก็เจาะตามที่เรามาร์กไปเลยนะครับผมนี่ตำแหน่งนี้เจาะเลยนะครับผม
เจาะที่กระเบื้องนะครับก็เทคนิคการเจาะกระเบื้องก็อย่าเพิ่งปรับกระแทกนะครับการเจาะกระเบื้องนี่อย่าเพิ่งปรับกระแทกให้ปั่นธรรมดาไปก่อนนะครับให้ทะลุกระเบื้องไปก่อนนะไม่งั้นกระเบื้องจะแตกได้ถ้าดอกสว่านคมก็นี่เจาะปั่นไปหน่อยนึงนะครับผมอย่าเพิ่งกลับกระแทกเจาะให้มันเป็นรอยนิดนึงนะครับแล้วทีนี้ปรับไปตำแหน่งกระแทกเลยเห็นนะโอเคนะครับดูนะนี่นะเอาละนี่นะครับค่อยๆเจาะไปครับผมนี่รูนึงนะครับผม3 รูก็พอก็วัดขนาดความลึกก่อนนะครับผมว่ามันเนี่ยเจาะว่าลึกแค่ไหนนะครับผมก็ลองใช้ไขควงนะครับแย่เข้าไปนะครับนี่ก็ประมาณนี้เห็นไหมก็ตอกฮุกได้เลยนะครับเห็นไหมนี่นะการตอกฮุกนะครับผมก็มีเทคนิคนะครับไม่ใช่ว่าเราตอกไปเรื่อยนะครับผมนี่อย่าเพิ่งคลายนะครับผมนี่นะฮุกเหล็กตรงนี้นะครับสมมติว่าถ้าเราถอดน็อตออกเนี่ยหัวมันจะเยินนะครับผมเพราะฉะนั้นตอกทั้งน็อตไปเลยนะครับเว้ยหล่นเลยเพราะฉะนั้นตอกทั้งน็อตไปเลยนะครับนี่อย่าเพิ่งคลายน็อตตัวเมียตัวนี้ออกนะครับนี่นะตอกทั้งน็อตเลยหมุนนะครับเพื่อป้องกันนะครับนี่หรือไม่ก็ให้รองหัวน็อตไว้ก็ได้นะครับผมนี่นะก็ใส่เข้าไปเลยนี่นะครับก็เอาพุกนะครับใส่เข้าไปนะครับก็นี่ต่อเข้าไปเลยนะเห็นไหมให้สุดเท่านั้นเองนะครับนี่เห็นไหมนี่นะครับถ้าดอกสว่านที่เราเจาะดอกมันพอดีนะครับดอกพอดีกับพุกมันก็จะตอกง่ายนะครับแต่บางคนใช้สว่านที่ไม่ได้ขนาดไม่ตรงขนาดนะครับมันก็จะตอกยากนี่แค่นี้เองนะครับเห็นไหมนี่ก็3 ตัวก็พอนะครับแล้วน้ำหนักได้ดีมากแล้วนะครับพุกเหล็กเนี่ยนี่ตอกให้สุดแบบนี้นะครับเห็นไหมแค่นี้นะครับผมแค่นี้นะครับก็เดี๋ยวเราเอาจานมายึดเลยนะครับผมจานมันยึดเลยนะครับมาเลยครับก่อนที่เราจะยึดนะครับจานดาวเทียมติดกับไอ้พุกเหล็กที่เราเจาะไว้นะครับผมก่อนอื่นเราต้องนะครับใส่หัวไว้ก่อนนะครับใส่หัวจานดาวเทียมหัวรับสัญญาณนี่นะครับผมโอเควิธีการใส่หัวก็มีวิธีง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับผมนี่มันจะมีฝาครอบประกับตรงนี้นะครับผมถ้าปกติมันจะมีน็อตล็อกนะครับแต่ว่าน็อตล็อกตัวเนี้ยเนี่ยดูสังเกตนะครับสภาพมันขนาดนี้นะครับผมน็อตล็อกนี่คือตัวล็อกเนี่ยมันเกลียวมันรูดไปหมดแล้วนะครับผมแล้วน็อตมันหายไปด้วยนะครับเพราะเป็นจานเก่านะครับในการติดตั้งใหม่นะครับหรือว่าย้ายจานเนี่ยถ้าตรงนี้เราสามารถดัดแปลงได้นะครับผมถ้าย้ายจานใหม่นี่ก็ถ้าเป็นจานใหม่ก็ส่วนใหญ่เขาทางร้านนะครับเขาจะติดตั้งยึดหัวมาให้เรียบร้อยเลยนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ก็สังเกตดูนะครับว่าหัวมันมุมยังไงนะครับผมแต่แบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าตรงนี้เวลาฝนตกน้ำเข้านะครับก็ช็อตนะครับมุมนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับเห็นไหมสังเกตดูหน้าจานนะครับหน้าจานแบบนี้นะครับเราก็หันมาประมาณนี้นะครับนี่นะครับเฉียงมาแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับนี่แล้วตรงนี้มันไม่มีน็อตล็อกนะครับเดี๋ยวดูวิธีการนะครับผมใช้นะครับตะปูเกลียวปล่อยเลยนะครับผมนี่นะครับผมใช้ตะปูเกลียวปล่อยนะครับผมนี่ตะปูเกลียวปล่อยนะครับนี่มันหลวมใช่ไหมครับนี่นะตรงนี้มันหลวมนะครับก็มุมประมาณนี้นะครับผมนี่จัดให้ตำแหน่งกึ่งกลางเฉียงประมาณนี้นะครับผมนี่เอาสายเข้าประมาณนี้นั่นเองนะครับผมใช้พุกนะครับนี่ใช้พุกที่ว่าผนังนะครับผมนี่ขันเลยนะครับเพราะมันไม่มีนี่
ใช้พุกยึดเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมหรือว่าไม่ก็หาถ้าอยากให้มันนี่หน่อยก็หานะครับผมไปซื้อตัวใหม่มานะครับผมตัวล็อกเนี่ยนะมันก็มีขายอยู่นะครับแต่ผมใช้พุกเลยนะครับมันหลักการก็คือว่ายึดให้อยู่เท่านั้นเองนะครับยึดน็อตให้อยู่นะครับนี่เห็นไหมนี่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนี้นะครับนี่สองฝั่งเลยก็ยึดทั้ง2ตัวนะครับ2ฝั่งเลยนะครับผมให้มันอยู่ล็อกให้แน่นเท่านั้นเองนะครับผมก็นี่ประมาณครึ่งกลางๆเฉียงมานิดหน่อยนะครับก็ขันเข้าไปอีกนะครับให้มันแน่นนี่ปรับมุมนิดนึงนี่ประมาณนี้เฉียงนิดหน่อยนะครับก็ขันให้แน่นเลยนะครับนี่แค่นี้ก็อยู่แล้วครับเนี่ยล็อกอยู่แล้วนะครับผมหัวตัวนี้เป็นหัวเก่านะครับเดี๋ยวลองจุดสัญญาณดูนะครับว่าถ้ามันไม่ดีเนี่ยผมมีหัวสแปร์นี่เตรียมไว้แล้วนะครับผมลองใช้ตัวเก่าก่อนถ้าตัวเก่าใช้ได้ก็โอเคเลยเท่านั้นเองครับยึดหัวเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเอาจานเนี่ยนี่นะครับจานนี้นะครับผมเข้าไปยึดนะครับนี่ในฐานเนี่ยนะเข้าไปยึดเลยมาเลยครับโอเคครับผมมาเลยครับก็หมุนน็อตตรงนี้นะครับหมุนน็อตตัวเมียตรงนี้ออกนะครับผมนี่เอาตรงนี้ออกนะครับเพื่อเดี๋ยวเอาไอ้ฐานตรงจานนะครับผมเอาจานมาติดเลยนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับนี่พุกเหล็กนะครับตรงนี้เป็นพุกเหล็กนะครับผมจะรับน้ำหนักได้ดีนะครับผมพุกเหล็กเนี่ย3ตัวนี่ถือว่าโอเคละเพราะจานตัวนี้ไม่ได้มีน้ำหนักอะไรมากนะครับเห็นไหมก็ยกจานมาใส่เลยนะครับผมนี่ไหมนี่นะครับจะติดผนังก็ได้นะครับเนี่ยนะด้านนี้นะครับติดผนังยึดผนังได้นะครับผมนี่ก็เอาใส่นะครับตามที่เรามาร์กรูไว้เลยนะครับเห็นไหมมาร์กไว้ละก็ใส่ยึดน็อตไว้เลยนะครับเห็นไหมขันน็อตก็ตรงนี้ไม่ซีเรียสนะครับทำคนเดียวได้เลยนะครับเพราะจานการติดตั้งจานเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีหลายคนทำคนเดียวก็ได้นี่เห็นไหมนี่ประแจที่ใช้นะครับเบอร์10นะครับผมเนี่ยนะใช้ประแจขันเบอร์10นะครับนี่ประแจเบอร์10นะขันไปเลยนะครับขันใช้ประแจเบอร์10ขันนะครับผมเดี๋ยวนะให้ดูใกล้ๆประแจแหวนก็ได้นะครับประแจปากตายก็ได้นะครับผมประแจปากตายประแจแหวนนี่นะครับนี่ตรงนี้3ตัวก็โอเคนะครับ3ตัวก็ถือว่าแน่นมากเลยนะครับผมนี่เพราะจานไม่ได้มีน้ำหนักอะไรมากนะครับผม3ตัวนี่ก็ถือว่าโอเคละประแจเบอร์10นะครับจานรุ่นนี้นะครับน็อตที่ว่าปรับเนี่ยก็ส่วนใหญ่ใช้ประแจเบอร์10นะครับใช้ประแจเบอร์10นี่ปากกายก็ได้นะครับปากกายก็ได้นี่ปากกายก็ได้เห็นไหมประแจแหวนก็ได้ให้แน่นเลยนะครับขันให้แน่นเลยนี่จึ๊กปึ๊บเห็นไหมมาให้แน่นเลยนะไม่ต้องกลัวนะครับตรงนี้3ตัวนี่ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ2ตัวก็ถ้าใช้พุกเหล็กนี่ถือว่าแน่นเลยนะครับโอเคแล้วนะครับความจริง2ตัวก็ได้ทะแยงมุมมองนะครับผมนี่ปึ๊บตรงนี้คือโชคดีตรงที่ว่าเนี่ยครับระเบียงตรงนี้นะมันหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้เลยนะครับผมหรือไม่ก็หาจานใกล้เคียงนะครับปรับตำแหน่งองศาไปให้ใกล้เคียงเขามากที่สุดแล้วก็ปรับละเอียดอีกทีนึงนี่โอเคนะครับผมเห็นไหมติดตั้งตำแหน่งนี้นะครับไม่เกะกะอะไรเลยนะครับผมเห็นไหม
ตรงนี้ก็คร่าวๆนะครับผมคร่าวๆโอเคเดี๋ยวผมปรับดูก่อนนะครับปรับนี่จะให้ดูนะครับว่าตรงนี้มันสามารถปรับงุ้มเงยได้นะครับตรงนี้หน้าจานตรงนั้นเรามันมีองศามันอยู่แล้วหัวตรงนั้นเราก็หมุนโอเคแล้วนะครับผมตำแหน่งเมื่อกี้นะทีนี้นี่คลายให้หมดเลยนะบางคนอาจจะว่าผมเซตไว้ไม่ใช่นะครับผมอันนี้คือติดตั้งใหม่เลยนะครับผมเหมือนติดตั้งใหม่ทุกอย่างนะครับนี่นะผมจะนี่ตรงนี้เป็นตัวคลายตัวล็อกกับฐานนะครับนี่หน้าจานนี่นะหมุนซ้ายขวานั่นเองนะครับตัวเนี้ยนี่ใช้ปัจจัยเบอร์ 10นั่นแหละคลายออกนะครับดูเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่หมุนซ้ายเห็นไหมมันหมุนไปไหนก็ได้นะครับเห็นไหมเนี่ยหมุนด้านนี้นะครับนี่นะตัวนี้เป็นตัวล็อกเห็นไหมล็อกให้แน่นถ้าเราจูนสัญญาณได้แล้วปุ๊บเราก็เอาให้แน่นเลยนะครับผมโอเคส่วนด้านข้างตรงนี้อันนี้ขึ้นลงนะครับองศาขึ้นลงก็คลายน็อตนะครับคลายน็อตปรับขึ้นลงตรงนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าสัญญาณอยู่ตรงไหนนะครับเอาแบบวิธีแบบที่ว่าไม่รู้เลยนะครับผมนี่นะนี่คลายก่อนนี่นะครับคลายทั้งสองด้านเลยเดี๋ยวดูว่ามันจะงุ้มเงยขึ้นลงได้นั่นเองนะครับสภาพจานก็เป็นสนิมนิดหน่อยนะครับผมนี่เห็นไหมซ้ายขวานะครับนี่เห็นไหมนะครับงุ้มเงยขึ้นลงเห็นไหมเนี่ยนี่เราก็ปรับอย่างนี้เท่านั้นเองนะครับนี่นะเห็นไหมฟืบนี่หรือว่าซ้ายหรือว่าขวาแล้วก็งุ้มแล้วก็เงยนี่เห็นไหมโอเคนะครับเห็นแล้วนี่วิธีการปรับถ้าเราได้สัญญาณปุ๊บเราก็ล็อกตรงนี้เลยนะครับล็อกให้แน่นเท่านั้นเองหลักการมีแค่นี้นะครับโอเคขั้นตอนต่อไปมาดูเลยนะครับผมมาดูเลยนะครับเตรียมอะไรบ้างครับผมก่อนที่เราจะไปนะครับปรับจูนตั้งนะครับจ้างจานเพื่อหาสัญญาณครับเรามาดูอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะครับผมก่อนอันดับแรกเลยนะครับนี่กล่องรับสัญญาณนะครับกล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับอันนี้เป็นของ PSI นะครับผมนี่โอเคนะครับผมแล้วก็ทีวีนะครับทีวีจอเล็กนะครับทีวีน้อยทำไมต้องเป็นทีวีน้อยก็เพราะว่าเวลาเราติดตั้งหรือว่าไปจูนสัญญาณบนหลังคาตามผนังบ้านเนี่ยคงไม่มีใครยกทีวีเครื่องใหญ่แต่ถ้าเอาไปได้ก็ไม่ว่ากันนะครับผมทีวีเครื่องใหญ่ยิ่งเห็นชัดนะครับหรือว่าอาจจะมีให้คนช่วยบอกนะครับจูนสัญญาณอยู่ข้างล่างคนนึงให้คนช่วยบอกว่าเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์สัญญาณความแรงเท่าไหร่อาจจะไม่สะดวกเท่านั้นเองแต่ทำได้เท่านั้นเองนะครับผมแต่นี้ใช้ทีวีจอเล็กนะครับนี่นะเพื่อง่ายในการนะครับขึ้นไปติดตั้งนะครับในการจูนสัญญาณเนี่ยอุปกรณ์มันจะต้องจำเป็นนะครับตรงนี้นะครับผมนี่นะครับทีวีแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ต้องเตรียมคือสายนะครับสายนำสัญญาณนั่นเองนี่สายนำสัญญาณดาวเทียมที่เราคุ้นเคยกันก็จะเป็นสีดำนะครับสายจานดาวเทียมจะเป็นสีดำแต่สีขาวก็ได้นะเป็นชนิดเดียวกันอันนี้เป็นสาย RG6 สีดำก็เป็น RG6 นะครับสาย RG6 นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับอันนี้มันเป็นสายเก่านะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นสายเก่าเป็นสายอินเทอร์เน็ตนะครับผมสายเวลาติดตั้งอินเทอร์เน็ตสังเกตนะครับตามอาคารบ้านเช่าต่างๆนะครับมักจะมีตรงนี้สายพวกนี้เหลืออยู่นะครับเวลาเขาเปลี่ยนค่ายเปลี่ยนอะไรเนี่ยสายพวกนี้มันจะยังอยู่นะตรงนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับเป็นสายชนิดเดียวกันนะครับนี่สายจานดาวเทียมนะครับเวลาติดตั้งอินเทอร์เน็ตที่มันจะมีสายพวกนี้พ่วงมาด้วยเหมือนว่ามีดูทีวีได้อะไรประมาณนั้นนะครับนี่ผมก็แกะมานะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งครับเห็นไหมครับหัวตรงนี้นะครับผมหัวที่ว่าเป็นสายของเขาที่ติดมานะครับเห็นไหมมันย้ำหางปลาอย่างดีเลยครับแจ็คตรงนี้ก็เป็นแจ็คอย่างดีนะครับผมใช้ได้เลยนะครับหัวท้ายด้วยนะครับเห็นไหมนี่อันนี้ถ้าได้ตัวนี้เลยก็ถือว่าโอเคมากนะครับเพราะว่าตรงนี้เราก็ไปต่อเข้ากับเห็นไหมนี่หมุนเข้าได้เลยนะครับนี่เห็นไหมอันนี้เป็นสายอย่างดีเลยนะครับเนี่ยเขาย้ำมาอย่างดีนะครับเนี่ยแต่ถ้าไม่มีตัวนี้ทำยังไงนะครับผมไม่มีตัวนี้ทำยังไงก็ไปดูนะครับผมก็กะคำนวณระยะนะครับสายสัญญาณเนี่ยว่ามันกี่เมตรเราก็ไปซื้อมาเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะก็มีแจ็คตัวนี้อันนี้เป็นแจ็คที่ว่านี่ตัวละเต็มที่ก็5 บาทนะครับเห็นไหมอันนี้เป็นแจ็คสำหรับขันเข้าเหมือนกันนะครับผมนี่แต่ตัวนี้มันเป็นสายที่ว่าของพวกค่ายอินเทอร์เน็ตนะครับเขา
ติดอยู่ตามบ้านในผมแกะมานะครับถ้าได้อย่างนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมดีมากเลยแต่ว่าถ้าเราไม่มีก็ตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะถามว่าถ้าเป็นตัวนี้เราจะต่อยังไงจะเข้าสายยังไงนะครับหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะเทสทดลองสาธิตการเข้าสายตรงนี้ให้นะครับผมเนี่ยนะสองสายนี้นะครับเนี่ยนะนี่สายอย่างดีเลยนะครับแต่ว่าผมตัดให้เลยนะครับผมตัดเลยนะครับไม่เสียดายนะครับผมเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนี่ตัดออกเลยนะครับนี่แจ็คตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับเพราะไอ้ตัวนี้เขาเป็นครีมย้ำของเขาเลยนะครับผมเนี่ยนะใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมหัวท้ายเลยนะครับสาธิตนี่ก่อนอื่นก็ปอกเลยนะครับปอกสายเท่านั้นเองนี่ปอกสายนะครับผมกะความยาวหน่อยนึงนะครับปอกสายให้ยาวไว้ก่อนนะครับผมนี่อีกนิดนึงนะครับผมนี่นะนี่ปอกสายนะครับผมก็ใช้คัตเตอร์นะครับค่อยๆปอกไปนะครับนี่แกะออกเห็นไหมอันนี้มันจะเป็นฟอยล์เป็นชิลนะครับสายชิลนะครับการสัญญาณเห็นไหมก็เอาตัวนี้ออกไอ้ตรงนี้นะครับนี่เป็นสายถักนะครับตรงนี้ก็พับไปเลยนะครับพับไปเลยนี่พับไปอย่างนี้นะครับพับไปอย่างนี้แล้วก็เราก็ปอกสายตรงนี้ข้างในจะเป็นสายแกนเดียวนะครับผมก็ตัดนะครับนี่นะนี่ใช้คัตเตอร์นะครับปอกสายเลยนะครับผมนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมทีนี้เราก็เอาตรงเนี้ยใส่เข้าไปเลยนะครับไม่มีอะไรมากนะครับดันเข้าไปอย่างเดียวนะครับผมนี่สายขาวมันจะใหญ่หน่อยนึงนะครับถ้าเป็นสายดำมันจะเข้าพอดีเลยนะครับนี่นะใส่เข้าไปเลยนะครับดันเข้าไปเลยนะครับผมนี่ดันเข้าไปเลยนะครับถ้าเป็นสายดำนี่มันจะใส่ง่ายมากนะครับดันอย่างเดียวนะครับใช้มือดันเนี่ยดันเข้าไปดันอย่างเดียวนะครับดันอย่างเดียวนี่เห็นไหมมันก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับเอาดันให้สุดนะครับผมดันให้สุดสังเกตตรงนี้ดูนะครับสังเกตนะครับผมดันให้สุดนี่ด้านในนะครับดันให้สุดแกนตรงนี้เห็นไหมสังเกตมันจะได้ไม่ช็อตนะครับผมนี่นะดันให้สุดไปเท่านั้นเองนะครับดันให้สุดปุ๊บนี่เราก็ตรงนี้นะครับใช้เทปพันสายนะพันนะครับผมม้วนๆแล้วก็พันไว้เลยนะครับไม่มีอะไรมากง่ายมากเลยเห็นไหมครับวิธีการเข้าสายหัวไอ้แจ็คแบบนี้นะครับแจ็คจานดาวเทียมเนี่ยนี่ก็พันเลยนะครับนี่การพันก็พันไปเลยนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับพันนี่กันน้ำด้วยนี่นะครับก็ให้แน่นแค่นี้ก็เสร็จแล้วแต่ตรงนี้มันยาวเห็นไหมครับความยาวก็กะประมาณนี้ให้โผล่มาหน่อยนึงนะครับผมนี่นะประมาณนี้นี่นะครับความยาวก็ประมาณนี้ตัดเลยนะครับแค่นี้เท่านั้นเองนะครับผมเข้าหัวเสร็จแล้วนะอันนี้หัวเก่ามันนะครับผมก็สาธิตให้ท่านผู้ชมได้ฝึกหรือว่าลองทำนะครับอันนี้เป็นหัวเก่านะครับก็สาธิตอันเดียวข้างเดียวก็พอแล้วนะครับผมโอเคทีนี้เราก็นะครับเอาสายตัวเนี้ยไปต่อกับจานดาวเทียมแล้วก็เข้ากล่องเลยนะครับแล้วก็เริ่มนะทำการปรับจูนมาเลยครับครับผมนี่นะครับสายแจ็คที่ต่อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรานะครับเอาแจ็คตรงนี้ขันเข้าที่หัวของหัวรับสัญญาณของดาวเทียมเลยนะครับผมโอเคนี่นะครับก็ง่ายๆครับผมก็เสียบเข้าไปเลยแล้วก็ขันนะครับผมหมุนเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะหมุนนะครับตรงนี้ก็อาจจะใช้ครีมนะครับผมขันให้แน่นนะครับผมโอเคเห็นไหมครับขันเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้หัวรับสัญญาณนะครับผมทีนี้เราก็มาต่อเข้ากับกล่องดาวเทียมเลยนะครับกล่องรับสัญญาณนะครับผมนี่นะครับนี่ตรงนี้ก็ปลายสายนะครับผมนี่ก็มาต่อเข้าตรงนี้เท่านั้นเองนะครับผมนี่นะหมุนเข้าอย่างเดียวนะครับผมนี่ต่อสายนะครับผมจ้ำสายก็คือต่อสายจากหัวสัญญาณหัวรับสัญญาณนะครับก็ต่อเข้ากล่องเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะทำการนะครับผมปรับจูนสัญญาณเลยนะครับก็โอเคอันนี้เป็นแจ็คนะครับไอ้สีเหลืองตรงนี้นะครับมาสังเกตนะครับนี่นะอั
อันนี้สัญญาณภาพนะครับวิดีโอสังเกตจะมีคำว่าวิดีโออยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือ Input ก็คือไลท์กับเลฟก็คือสัญญาณเสียงครับแดงขาวตรงนี้นะนี่นะครับนี่แจ็คภาพนะครับผมเสียบเข้าไปเลยนะครับผมโอเคนะครับสัญลักษณ์สีเหลืองนี่มันจะเป็นสัญญาณภาพนะครับผมนี่โอเคทีนี้เราก็ตรงนี้ผมก็มาต่อเข้าทีวีเลยนะครับผมต่อเข้าทีวีตรงนี้เท่านั้นเองนะครับทีนี้นะครับผมก็จะเสียบปลั๊กของจานดาวเทียมเลยนะครับผมนี่นะเราเสียบปลั๊กจานดาวเทียมเลยนะครับผมเสียบปุ๊บนี่นะครับไฟมันจะขึ้นนะครับไฟกล่อง PSI เนี่ยมันจะขึ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวสังเกตหน้าจอนะครับผมเรามาสังเกตหน้าจอดูนะครับเห็นไหมมันก็จะขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับนี่เห็นไหมก็รอดูก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับนี่มันขึ้นแล้วครับกำลังตรวจสอบซอฟต์แวร์ OTA นะครับโปรดรอสักครู่นะครับขึ้นอย่างนี้นะครับผมก็ตรงนี้ก็ต้องรอก่อนนะครับนี่ก็รอให้มันเซตระบบจนเสร็จก่อนนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรนั่นเองนะครับผมนี่นะครับกำลังตรวจสอบซอฟต์แวร์ OTA โปรดรอสักครู่นะมันขึ้นอย่างนี้ก่อนนะครับโอเคก็ต้องรอก่อนนะครับผมรอสักพักหนึ่งนะครับไฟตรงกล่องดาวเทียมมันก็จะขึ้นโชว์ตอนนี้ขึ้นนะครับขึ้นทีวีอะไรแล้วก็บอกว่าไม่มีสัญญาณนะครับเพราะไม่มีอยู่แล้วนะครับเรายังไม่ได้ปรับจานเลยนะครับผมไม่มีอยู่แล้วนะครับผมทีนี้นะครับอันนี้เป็นรีโมทนะครับผมรีโมทของกล่องดาวเทียมนะครับผมจะกดปุ่มเลือกไปที่ช่อง3นะครับผมเพราะว่าช่อง3เนี่ยรู้สึกว่าช่องมันจะหาง่ายนะครับผมสัญญาณมันจะหาง่ายกว่านะครับผมกดนี่เป็นช่องใหญ่นะครับผมโอเคนะนี่นะช่อง3แล้วสังเกตปุ่มรีโมทนะครับผมปุ่มรีโมทเนี่ยมันจะมีคำว่า info นะครับตรงนี้นะนี่ปุ่มรีโมทนะครับปุ่ม info info นี่นะปุ่ม info ให้กดปุ่ม info นะครับดูนะปึ๊บนี่เห็นไหมกดปุ่ม info แล้วนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับรายละเอียดต่างๆว่าช่องความถี่อะไรต่างๆนะครับผมแล้วให้สังเกตตรงนี้เห็นไหมตรงนี้จะเขียนว่าความแรงนะครับผมนี่นะตรงนี้จะขึ้นคำว่าความแรงนะครับขึ้นที่ 74-75% นะครับเห็นไหมเนี่ย75%ถ้าแบบนี้นะครับเราก็พอจะรู้แล้วนะครับว่าหัวรับสัญญาณของเรานะครับมันไม่เสียนะครับถ้าตรงนี้ขึ้นต่ำนะครับผมต่ำกว่า40หรือว่า30เนี่ยแสดงว่าหัวรับสัญญาณดาวเทียมของเราน่าจะเสียแล้วนะครับตรงนี้มันขึ้น 75% น่าจะโอเคอยู่นะครับเห็นไหมเนี่ยตัวข้างบนนะครับเนี่ยถ้าหัวมันเสียนะครับมันจะไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้นะครับมันจะขึ้นแบบว่าต่ำกว่า40เลยนะครับหัวเสียเลยนะครับผมถ้าอันนี้เป็นการเช็คหัวไปในตัวนะครับตรงนี้ก็น่าจะโอเคละส่วนตรงตัวล่างนะครับขึ้นมานิดเดียวนะครับ 4% เห็นไหมมันจะขึ้นน้อยอยู่นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ปรับหน้าจานหาสัญญาณมันนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับนี่เราก็ต้องดูตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวเราจะหมุนจานนะครับปรับขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวานะครับจนตัวนี้มันขึ้นถ้าขึ้นปุ๊บในตำแหน่งที่ว่ามันโอเคแล้วมันก็จะมีภาพขึ้นมาและเสียงขึ้นมาเลยนะครับโอเคมาดูเลยนะครับวิธีการปรับจานก็นี่เราก็สังเกตตัวนี้ไปด้วยแล้วก็ปรับจานไปด้วยนี่ดูนะครับนี่นะให้ถอยมาใกล้ๆหน่อยครับนี่โอเคนะครับผมก็จะปรับจานนะครับผมนี่วิธีการปรับก็ปรับไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับนี่ปรับซ้ายนะครับนี่ขึ้นนะครับลงมีสัญญาณไหมเอ่ยยังไม่มีก็ปรับต่อไปเรื่อยๆนะครับให้เห็นก่อนนะครับโอเคไปดูนะผมปรับขึ้นนะครับไปทางซ้ายก่อนเอาเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับมันคงไม่ไกลไปจากนี้นะครับเอาแบบง่ายๆเลยนะครับแบบว่าเอาให้เป็นเลยนะครับดูนะนี่นะนี่หาไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนี่ขึ้นลงยังไม่มีอะไรก็หมุนมาทางซ้ายนิดนึงนะครับนี่เอาลงนะครับผมยังไม่เจอนะครับเห็นไหมตรงไม่เจอก็หมุนมาทางซ้ายอีกนะครับผมนี่ปรับขึ้นจนสุดประมาณนี้คงไม่แหงนขนาดนี้นะครับคงไม่มากขนาดนี้ก็หมุนมาทางซ้ายอีกนะครับมานิดนึงนะครับผมทีละองศาทีละหน่อยนะครับนี่ยังไม่ดิ้นยังไม่มีเลยนะเห็นไหมลงจนสุดนะครับก็หมุนมาทางซ้ายอีกนะครับนี่วิธีการเอาง่ายๆชาวบ้านเลยนะครับแบบนี้เลยนี่
ยังไม่มีอะไรนะหมุนซ้ายอีกนะครับหมุนมาทางซ้ายอีกเห็นไหมนี่ขึ้นลงไปเรื่อยๆนะครับนี่มันหมุนได้นะครับผมยังไม่ได้ล็อกน็อตมาทางนี้อีกนะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับปรับไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆได้แน่นอนนี่ยังไม่ได้นะครับถ้ามันกระตุกนี่ให้หยุดเลยนะครับผมถ้ามันเริ่มกระตุกนี่ให้หยุดเลยยังไม่มีก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับปรับไปเรื่อยๆนี่ทางซ้ายอีกปรับลงยังไม่มีนะครับหมุนมาทางซ้ายอีกเนี่ยปรับทางซ้ายนี่หน่อยนึงขึ้นไปเรื่อยๆยังไม่มีนะครับผมก็หมุนมาอีกไปเรื่อยๆจนหาองศาได้ครับเพราะเรายังไม่รู้ทิศนี่ยังไม่เจอนะครับหมุนมาอีกหน่อยนึงก็ขึ้นสายมันงอหน่อยปรับสายขึ้นไม่เจอนะครับผมยังไม่เจอก็ปรับมาอีกหน่อยนึงนะครับลงมีไหมไม่มียังไม่เจอนะครับก็หมุนมาทางซ้ายอีกขึ้นเห็นไหมครับนี่เจอแล้วนะครับเจอแล้วนะเจอแล้วนะครับเจอแล้วนี่เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมครับนี่ตัวนี้มันขึ้นสีส้มเลยนะครับ 87% แล้วก็ตรงนี้เห็นไหม 38% ช่อง 3 นะครับทีนี้ตรงนี้นะครับเราก็หาสัญญาณที่ดีที่สุดนะครับให้มันขึ้นสูงที่สุดเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมปรับอีกหน่อยนะครับตรงนี้มัน30นะครับ37 38ขึ้นพอขึ้นสุดปุ๊บไม่มีละเกินองศามันนะครับแล้วก็ปรับลงมานะครับผมค่อยๆปรับลงมาเอาให้แบบว่าสัญญาณมันเยอะที่สุดนะครับเราหมุนซ้ายมาอีกหน่อยนึงไม่ได้เห็นไหมหาจุดที่ว่าเยอะๆนะครับผม37เยอะสุดนะเมื่อกี้เยอะอีกไหมหมุนไม่ได้แล้วปรับจนแบบว่าเอาจุดสัญญาณที่มันเยอะสุดนะครับน่าจะเป็น37นะครับตอนนี้นะหมุนให้ได้37นะครับเพราะอันนี้41 42นี่เอา41ว่านะครับผมล็อกไว้คร่าวๆก่อนนะครับล็อกไว้คร่าวๆก่อนนะครับ41เห็นไหมนี่นะครับ41 39 41% ถือว่าโอเคแล้วทีนี้ก่อนที่เราจะล็อกตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะล็อกนี่ตรงนี้มันใกล้เคียงมากที่สุดแล้วก่อนที่เราจะล็อกเราก็ปรับช่องอื่นก่อนนะครับนี่นะตัวนี้ล็อกหมุนตัวนี้ล็อกขึ้นลงนะครับผมเนี่ยก่อนที่เราจะล็อกก็คือว่าเราก็นะครับดูสัญญาณช่องอื่นก่อนนะครับผมเผื่อช่องอื่นมันยังไม่ได้นะครับก็ปรับหาอีกหน่อยนึงนี่ตอนนี้ก็มาละสัญญาณทีนี้ก็ลองดูช่องอื่นนะครับผมกดช่องอื่นดูกดอินโฟก่อนนะครับปึ๊บดูช่องนี้มีนะครับผมนะดูช่อง7นี่ช่อง7นะครับแล้วก็กดอินโฟนะครับปุ่มอินโฟเนี่ยเป็นตัวเช็คสัญญาณนะว่ามันขึ้นเท่าไหร่นะครับผมนี่ก็39เหมือนกันนะครับผมตำแหน่งบางตำแหน่งก็คือว่าบางตำแหน่งการติดตั้งนะครับอาจจะขึ้นถึง 60% ก็มีนะครับผมแต่ตรงนี้ไม่ซีเรียสนะครับผมขอให้มีทุกช่องแล้วก็ไม่กระตุกก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมนี่ดูช่อง7เห็นไหม TTTV มีนะครับโมโนมีไหมก็ดูช่องหลักๆเลยนะครับผมมีอย่างช่องอะไรบ้างอันนี้ 3SD ไม่มีโมโน29มีนะครับผมนี่ช่อง9ช่อง9ก็มีช่องวันมีไทยรัฐทีวีมีช่อง3มีอมรินทร์มีช่อง7มีนะครับนี่ก็มีครบเกือบทุกช่องแล้วนะครับผม
ถ้าช่องไหนไม่มีที่เราดูอย่างเงี้ยเราชอบดูช่องนั้นช่องนี้เราก็กดหาเลยนะครับว่ามันมีช่องไหนบ้างนี่มีช่องไหนอีกไหมนี่นิวทีวีสปริงนิวนี่อันนี้คือก็มีสัญญาณแล้วนะครับแต่ว่าช่องเขาเป็นแบบนี้นะครับนี่เขาไม่ได้ปล่อยสัญญาณมาถ้าไม่มีก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้เนชั่นอันนี้เวิร์กพอยต์นะครับนี่เวิร์กพอยต์นี่เวิร์กพอยต์ก็โอเคแล้วนะครับเห็นไหมเวิร์กพอยต์ก็โอเคนี่ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับนี่มีครบหมดนะครับ GMM ก็มีสปริงนิวช่อง 8ช่อง 3 SD ไม่มีสัญญาณโมโน29มีช่อง 9ช่องวันไทยรัฐทีวีช่อง3นะครับนี่ดูแล้วน่าจะโอเคแล้วนะครับอะไรเนี่ยไทย PBS ก็มีหมดแล้วนะครับมีหมดเลยนี่ช่อง Workpoint ก็โอเคแล้วนะครับผมนี่ก็โอเคแล้วสัญญาณแค่นี้ก็ถือว่าโอเคดูได้นะครับผมทีนี้เมื่อสัญญาณมันโอเคแล้วนะครับนี่ชัดเจนนะครับไม่กระตุกด้วยนะครับเมื่อสัญญาณมันโอเคแล้วเราก็ล็อกเลยนะครับผมเราล็อกเลยนะครับผมวิธีการล็อกก็นี่วิธีการล็อกก็ล็อกนี่เลยนะครับผมนี่นะตัวนี้เป็นตัวปรับเงยขึ้นงุ้มเงยนะครับผมนี่นะขึ้นลงนั่นเองนะครับนี่ขันล็อกให้แน่นเลยนะครับนี่ตรงนี้ซ้ายขวานะครับตัวด้านนี้นะครับผมนี่ล็อกเลยให้แน่นเลยไม่ให้มันดิ้นแล้วนะครับเวลามีลมมีอะไรมาเนี่ยมันจะได้ดูได้ตลอดไม่มีสัญญาณจะได้ไม่หายนะครับผมนี่นะครับจานอยู่ตำแหน่งนี้นะครับถือว่าโอเคแล้วนะครับนี่นะเห็นไหมนี่ก็ตรงนี้นะครับหัวตรงนี้ถ้ามันเป็นจานแดงนะครับจานแดงของไม่แน่ใจของอะไรนะจานแดงของทูอะไรเนี่ยช่วงนี้นะครับสัญญาณมันจะไม่มีนะครับผมสัญญาณจะไม่มีจะต้องเปลี่ยนหัวนะครับเปลี่ยนหัวตรงนี้นะจะต้องเปลี่ยนต้องดูตรงนี้นะครับเนี่ยนี่มันจะมีคำว่า Universal นะครับ KU band นะครับตรงนี้นะต้องใช้หัวนี้นะถึงจะมีสัญญาณถ้าเป็นจานแดงนะครับแต่ถ้าเป็นจานดำทั่วไปของ PSI อะไรต่างๆนะครับผมช่องจะไม่หายนะไม่มีผลนะครับผมนี่อันนี้ผมใช้เห็นไหมกล่อง PSI นะครับหัวก็เป็นหัว PSI นะครับผมแต่จานตัวนี้ไม่ใช่นะครับผมจานนี้เป็นจานของ DTV นะครับผมมันใช้ได้คอมมอนกันได้นะครับตรงนี้นะครับถ้าเป็นของ PSI มันจะเป็นสีดำนั่นเองโอเคนะครับตัวนี้ก็วิธีการติดตั้งจานดาวเทียมการจูนหาสัญญาณวิธีการปรับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นย้ายบ้านย้ายจานมาติดตั้งใหม่นะครับผมก็มีวิธีขั้นตอนประมาณนี้นะครับก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม2สิงห์โมดิฟายนะครับผมเพื่อรับชมคลิปดีๆสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม